อดแบบนี้อร่อยนี่หอมอร่อยมากจริงนะขอเศษเกลือหน่อยครับปึ้งปึ๊บมีเกลือมาแล้วลอยมา โดยไม่ใช้น้ำเลยเพราะว่าเรามีน้ำซอสอยู่แล้วในนี้ออกมาเป็นไงวะ จะกินได้ไหมนูสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วแบบรัวเลยรัววันนี้แหมลูกชายบ่นนะฮะเขาบ่นบอกว่าอยากจะทานข้าวเหนียวอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับข้าวเหนียวแล้วมันจะอร่อยมันก็ต้องมีน้ำพริกใช่ไหมจิ้มแบบทางฝั่งอีสานเขานะฮะแล้วก็มันก็จะต้องมีของทอดสักหน่อยนะฮะวันนี้จะทำไก่ทอดนะเคยทำมาแล้วนะครับในคลิปก่อนๆนี้ซึ่งเป็นการเขาเรียกย่างไก่เนาะในเครื่องอบหม้ออบไร้ควันนะครับแอร์ฟรายแต่คราวนี้เราจะใช้น้ำมันแต่แล้วก็จะใช้วิธีที่ทำให้ซอสของน้องพรชุ่มฉ่ำอยู่ในชิ้นเนื้ออาหารมากกว่าเดิมไปลองลุยกันดูที่ว่าทำงานเริ่มแรกเราก็จะมีเนื้อไก่น้ำซอสพริกไทยดำของน้องพรผงทอดกรอบยี่ห้อไม่บอกครับแล้วก็กระเทียม แค่นี้เลยไปจัดไปเดี๋ยวเริ่มต้นนะครับสิ่งอื่นใดเราก็จะเอากระเทียมนี่แหละมาซอยให้มันแบบละเอียดยิบเลยฮะต้องใส่กระเทียมหน่อยนะแล้วก็น่าจะต้องมีการโรยเกลือสักนิดหนึ่งนะเพื่อความแบบเค็มๆหน่อยๆแต่อย่าใส่เยอะเกินไปนะครับโรคไตนะครับถามหาได้ง่ายตอนนี้เห็นเขาบอกว่าอายุน้อยลงเรื่อยๆนะครับไตวายนะครับไตเสื่อมต้องมีการฟอกไตดังนั้นในนี้มีโซเดียมอยู่แล้วนะในซอสของน้องพรเนี่ยใส่เกลือหรือใส่น้ำปลาให้น้อยลงหน่อยครับชิมก่อนเนาะแล้วเราค่อยใส่เพิ่มเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอาหารของคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่แล้วนะรสชาติจะเป็นรสชาติที่มาจากธรรมชาติไม่ค่อยปรุงมากเท่าไหร่ถ้าเราค่อยๆปรับลิ้นของเราปั๊บเราก็จะปรุงรสน้อยลงเรื่อยๆครับแล้วร่างกายเราก็จะค่อยๆฟื้นตัวได้ขึ้นเรื่อยๆครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะปอกกระเทียมแล้วก็ซอยยิกๆเราก็ซอยให้มันแบบละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับจำนวนใช้ก็ไม่ต้องหมดทั้งหัวก็ได้ครับหรือใครชอบแบบเยอะๆอะไรเงี้ยชอบกระเทียมเยอะๆอะไรเงี้ยก็ใส่ได้หมดเลยคิดไปคิดมานะฮะเราน่าจะเติมความหอมด้วยผักชีลาวสักหน่อยนะอันนี้เตรียมไว้ก่อนนะครับขอเสกผักชีลาวหน่อยครับ ผักชีลาวของเราซึ่งเก่าแก่มากฮะเราก็ตามเลยครับเหมือนเดิมเลยนะคือซอยยิกๆเล็กมากๆใครไม่ชอบผักชีลาวนะใส่เป็นมะกรูดได้นะมะกรูดซอยเนี่ยตอนนี้เราก็จะเอาเนื้อไก่มาเตรียมนะครับปกติแล้วแต่ละเทปที่สุกัญญาเคยบอกไว้ก็คือจะเป็นผัดจะเป็นแกงให้บอกว่าให้ตัดขวางลายเส้นของเนื้อใช่ไหมแต่เที่ยวนี้จะให้ลองจะตัดตามแนวครับให้เป็นยาวๆครับเนี่ยหั่นบางๆก่อนนะเอาบางๆก่อนก็จะตัดเป็นแนวของเนื้อไก่และแนวยาวนี่แล้วก็ความหนาประมาณสักเนี่ยครึ่งเซนหนึ่งนะครับตามแนวเขาเลยครับเนี่ยงงอะสิทีนี้เราก็จะตัดเป็นริ้วนะครับให้เป็นแบบเหมือนเส้นๆนะครับมันจะออกมาเป็นไงไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าหลังจากที่เราปรุงก่อนทอดแล้วเนี่ยสุกัญญาคาดเดาว่าซอสมันน่าจะไปอยู่ในชิ้นเนื้อไก่ทีนี้เราก็เตรียมเนื้อไก่เตรียมผักชีฝรั่งซอยแล้วก็กระเทียมซอยเรียบร้อยนะครับสุกัญญาก็จะเอาซอส
ของใหม่เลยเชียเนี่ยซอสพริกไทยดำของน้องพรนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่าแม้แต่แค่เอาไปผัดกับข้าวผัดธรรมดานี่ก็อร่อยแล้วทำไว้แล้วนะฮะลองไปหาชมในคลิปเก่าๆนะครับโอ้เที่ยวนี้เปิดง่ายนะฮะ เราก็จะเอาซอสพริกไทยดำเนี่ยหอมใส่ลงไปเลยนะครับไก่เมื่อกี้นี้2ก้อนอกไก่นะครับ2 ช้อนโต๊ะจะได้จัดจ้านนิดนึงนะฮะแล้วเราก็ล้างมือให้เรียบร้อยครับขยำพริกไทยดำและผักที่เราซอยไว้นะครับกับเนื้อไก่ลงด้วยกันเลยเนี่ยความเค็มก็ขอใส่เกลือหน่อยครับมีเกลือมาแล้วลอยมา ใส่เกลือโรยลงไปหน่อยนะฮะแต่ว่าไม่ต้องเยอะเกลือจะช่วยทำให้รสชาติของทุกอย่างนะครับกลมขึ้นแปลกไหมมันจะตัดให้มันดูแบบหอมใช่ไหมลูกชายเริ่มชอบแล้วผงทอดกรอบนะครับผงทอดกรอบเขาเรียกอะไรวะผงทอดกรอบถ้าเราไม่รู้ว่าจำนวนมันใช้ขนาดไหนนะฮะเราก็ใช้ช้อนลองสักหน่อยแต่จริงๆมันเท่าไหร่ก็ได้อะตามใจคุณน่ะอาหารของสูตรสุกัญญาเมกิจีซี่คือตามใจฉันโดยไม่ใช้น้ำเลยเพราะว่าเรามีน้ำซอสอยู่แล้วในนี้ออกมาเป็นไงวะ จะกินได้ไหมนูโอเคครับตอนนี้น่าจะได้ที่แล้วสำหรับความเหนียวหนึบนะฮะไม่รู้ละจะออกมาเป็นไงไม่รู้เดี๋ยวเราไปลุยกันดูมันเหนียวไปไหมวะ หรือยังไงหรือสุกัญญาจะเอาน้ำลงไม่เอางี้แหละไปเลยไปลุยน้อยอร่อยหอมพริกไทยดำมากเฮ้รวดเร็วแล้วก็ง่ายดายมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรก็ตามนะครับปรุงรสแต่งแต้มนะครับทั้งความหอมแล้วก็รสชาติด้วยผลิตภัณฑ์ของน้องพรบอกเลยว่าไว้ใจได้บอกเลยอันนี้เคยทำมาแล้วเมื่อตอนคราวคลิปก่อนๆที่อยู่ก่อนหน้านี้นะครับนานมากๆแล้วแหละประมาณสักปีแรกแล้วมั้งฮะที่เอาซอสพริกไทยดำของน้องพรเนี่ยทำหลากหลายเมนูมากเลยแล้วก็มีเมนูที่เอาไปทำไก่ทอดแต่เป็นไก่ชิ้นใหญ่หรือว่าเป็นหมูชิ้นใหญ่แต่อันนี้เราทำเป็นชิ้นเล็กสิ่งที่ทำเป็นชิ้นเล็กแล้วมันสะดวกมากคืออะไรรู้ไหมอยากแนะนำให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไปในสลัดครับผมเนี่ยแตงกวาหน่อยนะผักคอสหน่อยนะผักกาดอะไรที่คุณชอบนะครับหรือว่าจะเป็นพริกหยวกสีแดงสีเขียวสีเหลืองแล้วก็เอาไอ้เจ้าก้อนนี้ลงไปโดยที่ไม่ต้องไปซื้อเบคอนครับอันนี้ใช้ได้อร่อยด้วยขอบคุณมากที่ติดตามชมมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเทปก่อนหน้านี้หรือว่าเทปไหนๆก็ตามแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์ยังไม่รู้จะทำอะไรต่อนะรอสักแป๊บนึงคลิกออกแล้วเดี๋ยวมาทำต่อนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับพระเจ้าอวยพรครับ